คิวจัดอย่างนี้ คุณกล้าไหม ยังกล้าอยู่นะ จริงๆ ครับ ทุกคนออกมา ลองมา ลองดูกัน เดี๋ยวไปมา หนึ่ง สอง มา หนึ่ง สอง เฮ้ย เฮ้ย เอาละครับ อีกรอบหนึ่ง รอบแรกไม่เป็นอะไร รอบต่อไป หนึ่ง สอง โอ้โห ยากมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะ เพราะจากประชากรแกะที่มากถึง 40 ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มีแบล็กรอมนีย์ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง 50,000 ตัว และหนึ่งในฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย บอน จากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ ไทยคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว The Scenery Vintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง ถึงแม้ตัวใหญ่จัง แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น และมีอายุยืนค่ะ ในฟาร์มทั่วไปของไทยมักนิยมเลี้ยงแกะสายพันธุ์นี้กันค่ะ เอาละครับ ได้เห็นหน้าตาแก๊งพี่บิ๊กของเราไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู ผู้ก่อตั้งอัตโด แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นเทคนิคการผสานการวางมือ ตำแหน่งการวางเท้า การกดและดึงหนังแกะที่สอดประสานกัน เพื่อให้ได้คุณภาพขนแกะที่สำเร็จ และได้ฝึกฝนครูฝึกมาแล้วรุ่นต่อรุ่น การสาธิตครั้งนี้เราจะใช้มือเปล่าจำลองการตัดก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบ ซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขน นั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะที่มีใบมีดสี่ใบและหวีรอง 13 ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับขันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับสำคัญ ขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน 3 เดือน ด้วยขนที่คุณภาพเงา ครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ ม่วนมากนะครับ สำหรับเจ้าคาทาลินตัวนี้นะครับ เราจะจับแกะมาตัดนะ